ถ้าจะมีใจกับพระกันตั้งใจตั้งมือที่ต้องคือมือตัวเป็นมือสำคัญก็เป็นวันมหาปวารณาซึ่งพวกเราจะต้องกับผู้ที่เข้าใจกันดีบรรดาผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาทั้งพระเจ้าพระสงฆ์และฆราวาสคือที่มีศรัทธาแต่ไม่เลื่อมไม่ได้วัดว่าศาสนาแห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งคนเดือดร้อนอยู่ไกลเพื่อจะได้ทำบุญกุศลและจะได้เห็นสิ่งต่างๆในวัดว่าแห่งนั้นเพื่อเป็นการบำรุงศรัทธาปาฐะให้ยิ่งขึ้นก็จะต้องทราบกันดีด้วยว่าวัดว่าศาสนาเป็นสถานที่บำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อฝึกหัดปฏิบัติทั้งกายทั้งวาจาและจิตใจทั้งตนให้เป็นไปในหลักธรรมะคำสั่งหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าบรรดาพวกเราจึงยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติหรือจะเป็นครูซึ่งจิตใจของแต่ละคนทั้งครูที่มีอายุสูงและต่างคนและเป็นเด็กๆโดยเรื่องแค่เป็นผู้ที่มีศรัทธานับถือพระพุทธศาสนากันด้วยหลายหนหลายแห่งเพื่อตัวประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังวัดของเฮาก็มีบรรดาประชาชนหลายขึ้นมาเรื่องกันก็เรื่องก็เป็นผู้ที่รู้สึกสำนึกในตัวเองว่าเราเกิดเป็นมาเป็นคนไม่ชาติเป็นหนึ่งของเพื่อนจะมีความดีในทางพระพุทธศาสนาน่าเป็นเพียงแต่รับทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจให้เป็นผู้มีคุณธรรมอันดีหรือเรียกว่ามีคุณธรรมอันที่เป็นประโยชน์แก่ตนในระยะนี้หรือในการต่อไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะทุกคนก็มีความมุ่งดีหวังดีเพื่อจะประดุจฐานะความเป็นอยู่ของตนให้สูงขึ้นตามลำดับเท่าที่สามารถที่จะทำได้อันนี้เป็นจุดประสงค์หรือเป้าหมายของบุคคลให้ที่เกิดขึ้นมาเป็นคนไม่ชาติหนึ่งฉะนั้นเกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนามันก็มีหลายอย่างหลายประการอย่างพระเจ้าประสงค์เป็นประพฤติถึงวันภาวนาออกพรรษาอย่างวันนี้ก็เพื่อเราเองเพื่อเราท่านก็จะต้องภาวนาซึ่งกันและกันในบรรดาภิกษุสงฆ์สามเณรถ้าหากพระเจ้าประสงค์ที่ได้คบหาเองก็เรียกว่าเป็นคณะภาวนาหรือบุคคลภาวนาซึ่งก็หาเองเป็นไปโดยเรียกว่าสังฆภาวนาภาวนากันเป็นการสนการภาวนากันก็จะได้อื่นไก่เป็นการบอกกล่าวหรือขอเล่ากันเล่าเพื่อให้เป็นตักเตือนไม่เป็นอยู่ได้ดีว่างามไม่ทั้งการปฏิบัติทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจหากคนได้เห็นก็ดีหรือได้ยินก็ดีหรือได้รู้ก็ดีรู้ได้งามก็ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ได้ดีได้งามผิดจากธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าให้มีความเมตตาตักเตือนกันได้ตามจิตใจของตนโดยก็ต้องมีหลักราคาหรือระแวงแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่าให้โอกาสเป็นตัวได้ทุกอย่างอันนี้เป็นประเภทนี้มาถึงจะตั้งใจการตักเตือนกันการบอกกันการที่ต้องแนวทางให้ซึ่งกันและกันนี้เป็นถือเป็นประเภทนี้ในทางพระพุทธศาสนาไม่สมบูรณ์จะได้ตักเตือนได้หรือท่านเป็นไม่ให้ไม่ตักเตือนได้ไม่เตือนตัวเองอยากปฏิบัติไปตามจิตใจของตนถ้าใช่ไปถึงเรื่องที่เป็นใหญ่เป็นผู้ภาวนาจำเลยในทำหน้ามีแหละอันนั้นเป็นการบำบัดเป็นยาบำบัดในด้าน
ก็ว่าญาติโยมให้กับท่านนั่งเดียวกันด้วยการเดินหน้ากันย่างดีตายอย่างมีดีแต่มาบดีอย่างหนึ่งเพื่อเป็นตักเตือนไว้ตักเตือนซึ่งกันและกันแต่ถ้าก็ว่าให้จะไปตกหลุมตกเลไม่ตกเหวเราก็ไม่ได้ดึงไม่ไปขาดไม่ได้ให้ตกขาดไม่ไปไม่เหวไม่ได้พออย่างว่าเป็นผู้ที่มีพุทธมีเมตตาแก่ให้ท่านใหญ่จะดูการตักเตือนกันในระยะที่ให้ที่จะเป็นประเด็นนัดคิดแต่สัญญาณข้างห้องคำสอนของพระพุทธเจ้ามีผู้หนึ่งเนี่ยหรือที่เทศเดินจากซึ่งไม่เดียวนึงเนี่ยเราเป็นผู้มีพุทธอันนี้เป็นประเภทนี้น่าสนใจเลยแต่เราไม่ถ้าไม่จังเลยยังบรรดาพุทธเราอย่าเริ่มให้อย่ามาแค่เราหรือว่าแม่ขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันเรียกว่าเป็นฆราวาสหรือเคารพอันนี้จะเป็นประเภทนี้อันหนึ่งเป็นหลักธรรมพระพุทธศาสนาเวลามีเรื่องทั้งห้องก็เวลาท่านเดือดร้อนเป็นร้ายกันเนื่องจากการฆ่าระวังหรืออ่อนไปหรือน้อยไปเพื่อหมายความว่ายึดถือในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เป็นทีเรียกว่าลดละไปหรือเรียกว่าละมือไปถ้ามีต้องรับมือมีกิเลสต้องเรียนการทั้งระวังพอเราเป็นกันกันอันนี้ว่าเป็นของทั้งท่านเช่นกันเรื่องการถ้าเราเป็นกันกันนั้นมีการทั้งพุทธศาสนาเป็นถือกันสมัติเป็นมาอย่าไปยังพระเจ้าประสงค์ที่แม่บวชเป็นแม่เราเป็นเมื่ออายุสูงก็ตามหรือน้อยก็ตามหากเคยบวชก่อนแต่เชื่อไม่เกิดด้วยศาสนาอยู่ก่อนเพราะว่าที่เกิดเมื่ออายุสูงถึงแม่ไม่บวชที่หลังก็ให้เชื่อเป็นผู้น่ายิ่งใหญ่โดยไม่ได้ถือตามไว้วันเวลาที่เกิดขึ้นมาหรือการที่เขาแม่ที่พระพุทธศาสนาเรียกเป็นการเกิดให้พุทธศาสนาเราจะต้องถือว่าเป็นผู้น้อยหรือเป็นผู้อ่อนต้องเคารพผู้ที่เกิดให้ศาสนาตอนถึงแม้เมื่ออายุน้อยก็ตามเพื่ออยากให้มีทางเคารพซึ่งกันและกันให้ทักเจริญอ่อนเจริญเรื่องอายุโตท่านสื่อตามภาษาบาลีถ้ามีทางพูดกันไม่ได้ท่องพระราชบรรดาประเทศที่เรื่องกันเป็นบ้านเมืองเรื่องประเทศเรื่องแต่นี้เขาจะได้ทำอย่างเดียวกันมีทางเคารพพระราชซึ่งกันและกันไม่ผู้หน่อยผู้ในการฐานะตั้งแต่ต้องมาแบบถ้าเย็นเป็นสุขของบรรดาประเทศที่เกิดขึ้นมาเลยจะสบายแล้วระยะนี้ท่านเดือดร้อนเป็นว่าเกิดจากเหตุแล้วนี่เป็นเรื่องแย่ที่สุดพอถ้าเราทำนี้ท่านเราจะมีเป็นพื้นฐานแห่งธรรมะทั้งหลายพอท่านเราว่าท่านเป็นกันผ่านไปท่านเราแต่ที่ท่านประมาทเราเป็นสิ่งที่นั่นไปดูท่านหายนะที่ท่านเปลี่ยนเสียหรือท่านเดือดร้อนเป็นว่าแต่เรื่องท่านเราจะมีเพราะว่าบรรดาท่านปฏิมาถือพระพุทธศาสนาถ้าเพื่อนถือเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติของพวกเราเพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานเป็นการบอกสกุลบอกข้าบอกวันนะบอกสถานที่บอกทุกอย่างเลยเรื่องถ้าเราต้องเคารพกันมีเป็นที่อาการแสดงออกให้รักเราเพื่อเป็นเครื่องมือแทนอย่างบรรดาพวกเขาที่ตายกันในที่นี้เป็นสักการะในด้านวาจามีการแสดงเคารพขอโทษขอเท่ากันขอโหสิซึ่งกันและกันถ้าหาซ่อนทั้งกายเลยซ่อนทั้งจิตใจไปก็เป็นการดีละอันที่ให้เราดูบางคนที่ไม่เข้าใจเขาจะว่าอย่างกับเรื่องที่เรียกกันไปแต่ว่าไม่ได้ว่าตายไม่ง่ายเลยแต่ไม่ได้ตายว่าท่านชื่อตายอันนี้เป็นของอย่างนั้นไม่นี่อย่างการถ้าเราจะมีอย่างไรการกราบก็ดีการไหว้ก็ดีการถ้าเรายอมกันไม่ทำผู้ใดผู้ใดแต่ยังผู้ใดผู้ใดที่พ่อแม่ก็ให้ผู้ใดแต่เพื่อทุกอย่างการจะทำอยู่อย่างนี้เนี่ยเป็นบางคนสำหรับผู้ที่ไม่มีจิตใจอ่อนน้อมอะไรแบบนี้
ลักษณะที่มีใจอ่อนน้อมเคารพยกย่องต่อปฏิบัติธรรมกันจริงจังถ้าจะมีความเคารพนับไปท่านผู้ที่มีอายุสูงกว่าเราเวลาเนี่ยที่น้องพ่อแม่ของเขามันคนอยู่ใส่กระดับมีการเคารพยกย่องลดหลั่นไม่ไปตามลำดับเลยท่านอยู่เย็นเป็นสิ่งที่หลายอย่างที่กล่าวแล้วร่างกายสะอาดมีกระตุ้นง่ายบางคนมันก็สะอาดได้ง่ายแต่การวางมีแต่วางได้ง่ายยกมือเป็นครั้งมือมียกขึ้นให้เจ้าของแค่เราได้ดินเจ้าของมันแหละแค่เราทำก็เป็นง่ายแต่การนั่งก็คือแบบซึ่งไม่ได้เป็นของง่ายเป็นมิตรภาพแค่เราเลิกกายเป็นของง่ายสำหรับผู้ที่รักษาเป็นสาธรรมผู้เลิกกายแล้วไม่ดีเลยแต่เรื่องนี้บรรดาพวกเขาปฏิบัติถือเป็นศาสนาอย่างพวกเขาเลยแต่ก็ยังสนับสนุนมากโดยมากถ้าเราตัวเราเป็นตัวนั้นย่างสังตาสังวายย่างเรื่อยๆหน่อยย่างติดหมู่บ้านเข้าเส้นกันมามันเท่านี้เล็กน้อยเขาจะน้ำเลยๆดอกทำอะไรเล็กน้อยไม่อ่อนมันรัดงานแต่ถ้าทุกเจ้าหน้าอย่างนี้ตัวเราไม่ได้แบบจำไม่หนำในการเส้นเป็นเส้นตัวก่อนแต่ที่ต่างๆเขาไม่ก็อย่างนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องนั่นเป็นเครื่องหมายของความมีสิ่งมีธรรมนี่ถ้าเราทำไม่ตายไม่ได้จ่ายไม่คิดใจของเขาเลยถ้าถึงใจเลยไอ้เจ้าถ้าเราท่านพอเราเป็นอยู่ในนี้เลยทำอะไรก็ได้หน้าข้างนั้นไม่กล้าทำแต่เสื่อๆเสื่อๆจะหมดอะไรไม่จะได้เป็นอีกไอ้ที่แต่ว่าทอดเยอะไม่ได้ก่อนจะได้เพื่อนเธอตายไว้เพื่อนคิดใจมันไม่พอพร้อมทั้งกายทั้งใจเนี่ยทั้งว่าใจเรางานก็ง่ายเป็นที่ง่ายหรือว่าอันนี้แหละที่เรามีแหละให้เข้าถือเป็นของท่านถ้าเราว่าถ้าโมนี่แหละซึ่งยืนซึ่งเป็นธรรมะกันตีอันนั้นเกิดได้ง่ายถึงแม้ให้เป็นมีการทำบุญทำทานว่าขาดก็ตามหรือการไปวัดไปว่าขาดก็ตามหรือตลอดถึงการศึกษาในด้านธรรมะการทำการถือไปศึกษาในสมาธิภาวนาก็ตามขาดแค่ระวังเลยขาดข้อมูลนั่นเป็นไปโดยเนี่ยให้ธรรมะการถือได้ก็เลยแค่ทำข้อต่างๆถือทำดำนี่แหละเป็นสมาเครื่องเป็นโอการถือเขาเลยยิ่งนี่ข้อละเอียดนี่เงื่อนละเอียดอ่อนมากที่สุดสำหรับถ้าเราคือข้อมูลนั่นทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจจิตใจอ่อนแต่ละธรรมะจะยิ่งจะเด็ดมากขึ้นไปขนาดกายก็ค่อยอ่อนไปนั่นวาจาก็อ่อนไปนั่นเวลาธรรมะสูงมันไปอะไรก็ยิ่งมีความอ่อนหน่อยและมีความสงบเย็นหน่อยก็บรรดามาดิเมื่อเวลาสื่อมองเห็นด้วยสายตายิ่งก็นั่นบรรดาถึงได้มองเห็นด้วยสายตาแต่จึงภาษาว่าจริงบรรดาที่นี่ยังไม่ใช้เป็นอะไรไม่เป็นผู้ที่นี่ที่ดีนะคนไม่แค่ไม่ตาไปถึงยังกับตัวเองคนเป็นจับอย่าถึงโลกทัศน์ตัวนี้สงสารบรรดาโลกต่างๆซึ่งเกิดขึ้นมาด้วยนี่สายเป็นโลกของเขาบรรดาสัตว์เกิดมาในโลกหรือว่าเป็นหน้าที่ที่รองเป็นมัดแต่เรื่องแต่ว่าไม่ใช่เมตตาสงสารแค่บรรดาสัตว์โลกมัดสุดๆมาเป็นเรื่องเรื่องตลอดถึงเนี่ยนี่แสดงถึงว่าเป็นนี่ที่ใจเป็นทัพท่านตาปัญญามาเรื่อยๆเขาอยู่ในเรื่องนี้เป็นผู้ที่นี่ที่ใจอ่อนหน่อยหรือนี่ธรรมะตาเกิดขึ้นตาเวลาตาไม่คิดใจเป็นสนับสนาเลยท่านให้กับที่ว่านี่อิทธิพระมาอาฆาตจองเล็กสิ่งอะไรกันแต่ที่ว่านี่คือขึ้นหน้าเป็นไปเป็นพบหลักกันไม่ได้ยังไม่ได้อย่างนี้เป็นขั้นตัวทัศน์ที่พูดจริงท่านจริงพูดไปตรงไปตรงหน้าเพราะอะไรอารมณ์ละเอียดแต่ไม่ยังเลยอย่างนี้ซึ่งว่านี่เป็นเรื่องจากข้อมเมตตาข้อมสงสารสิ่งอะไรกันไม่ได้ใครเกิดขึ้นไม่ข้อมน้อมเคารพงดหรือไม่ข้อมเคารพไม่คิดดีของกันและกันแหละบรรดาทุกท่านให้จิตเกิดขึ้นมากกว่าที่นี่ท่านคิดทำไมไม่ได้เดือดร้อนเป็นไรเพราะเราจะทำไหนท่านเองเราท่านเดือดร้อนเป็นไรเสียหายท่านเด็ดท่านใจกันยังไงอย่างนี้
ก็จะได้ว่าถ้าเราคิดข้ามวันว่าข้อผลอันนี้มันเป็นเรื่องไงสามารถจะทำให้คนลดทั้งโลกจัดอะไรกันได้บ้างให้เขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเดียวกันที่เขาสามารถที่ดีกันกันได้ไหมหากที่ถ้าเราทำข้อมอ่อนน้อมปราศจากสิ่งไม่ดีของแต่ละคนอยู่ฉะนั้นถึงแม้ว่าไม่ใช่ว่ามีแต่ตามแต่ละคนดีให้พยายามรักษาไว้พยายามทำกายว่าใจและจิตใจให้มีช่องพลังหยับหนอบมีข้อมอ่อนน้อมไว้ให้มากที่สุดเป็นกันถ้าหากว่าเขาดีมาทำร้ายหรือมาเอาละเอาเปรียบเขาจะติดเป็นกรรมไปอย่างหนึ่งเพื่อว่าจะเป็นจิตใจเห็นหมดเป็นจิตใจช่วยเหลือสนับสนุนผู้จะเป็นปฏิบัติธรรมคือให้มีศีลมีธรรมเป็นเชิงกระดับให้เข้าใจเลยครับพยายามสะสมมาให้มากทำให้เป็นกายเป็นจิตเป็นใจเป็นกายเป็นลักษณะบารมีได้เป็นการดีขอพยายามทำให้ถูกทางก็แล้วกันแต่ว่าไม่ถ้าเราทำก็ว่าเป็นของสำคัญเพราะว่าเป็นสิ่งที่ให้เพื่อนคนทำถึงแม้ว่าท่านเรียนถึงแม้ว่าให้ท่านอย่าร้อนจะให้ก็ตามถ้าพยายามปรับปรุงจิตใจให้มีความเคารพรักษามีความอ่อนน้อมถ้ามีศรัทธาปฏิบัติมาถึงทำมาต่างๆไม่เชื่อมดีก็พยายามก็จะต้องไหลหน้าเรื่อยๆไปตามนั้นเพราะว่าให้มีจิตใจอ่อนเป็นสิ่งที่เพื่อนรับเข้ามาต่างๆอยู่แหละเข้ามาทำสูงแต่จะต้องไหลมากเพราะว่ามีจิตใจอ่อนคือจิตแต่ท่านไม่ได้ก็ดีเลยที่เป็นท่านเป็นจิตใจแข็งกระด้างจิตใจอามาดิบ่ได้ตื่นตัวต่อบาปกรรมต่างๆบ่ได้ที่เมตตาสงสารกรุณาแก่บรรดาทั้งโลกแก่บรรดามนุษย์ชาติเกิดเรื่องกันสำหรับตัวเองเป็นว่าบรรดาสัตว์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาในโลกถือว่าเป็นหน้าที่ที่นั่งเพราะเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเกิดเพื่อนตายด้วยกันทุกคนจะมีความทุกข์ความเริ่มต้องการความทุกข์ความเริ่มเป็นเดียวกันถ้าไปเบียดเบียนความทุกข์ความขอแล้วก็จะต้องได้รับเป็นทั้งนั้นเดียวกันจะทำบาปคนอื่นแต่ถ้าอย่างคนอื่นเราต้องเดือดร้อนมันจะต้องย้อนกลับเข้าถึงห้องอีกที่นึงได้เลยในระยะนี้ก็ได้ในระยะต่อไปนี่รักธรรมชาติเป็นเรื่องที่รักของสัตว์นี่การกระทำเป็นในระยะใดถึงแม้จะทำให้คนอื่นก็ตามทำให้ตัวเองก็ตามนั่นจะต้องเชื่อเรื่องกันระวังเป็นกับคนอื่นเป็นท้ายสุดถ้าไม่ต้องเรียนเราต้องฝึกฝนเรื่อยๆแล้วก็ได้ต้องเราต้องฝึกฝนเรื่อยๆเราฆ่าหรือประจันท่าอยู่ต้องฝึกฝนจะต้องสะท้อนแย้งกับพระที่ให้อื่นแล้วท่านรับงานแล้วท่านเดือดร้อนหรือท่านเดือดร้อนอะไรติดสะท้อนแย้งกับพระที่ให้อื่นนี่รักธรรมดารักธรรมชาตินี่เรื่องติดแม่จะแค่งานข้างนอกให้กับท่านนอกเดียวกันนั่นจะทำให้คนเดือดร้อนเพราะว่าเราจะต้องว่าเป็นข้อต่างระดับเห็นกันยังไงตายด้วยกันนี่รักของตัวเองเป็นสอนได้ด้วยนี่เพราะฉะนั้นตาเห็นเหตุการณ์ทั้งสี่หรือความจริงมันไม่ยืนสี่ให้กับเพื่อนต่างข้อดีก็ดีเสียต่างข้อดีให้เจ้าแต่ของหรือต่างข้อดีให้เจ้าก็ดีหรือเจ้าสถานดีหรือเจ้าเป็นเลยเป็นเรื่องในทั้งพุทธศาสนาหรือเจ้าเกิดชาติบ้านเมืองเลยผลของข้อดีแล้วนั่นแต่สิ่งกระท่อนเขาพาไปให้บ่เข้าแล้วก็จำเข้าหนึ่งเข้าเชื่อไม่รักการอยู่แบบนี้ก็เป็นไงการคุณท่านต้องเคารพนับถือความอ่อนน้อมให้เกิดที่ให้กายไม่ว่าใจไม่คิดใจให้กับท่านนั่งเดียวกันให้เคารพอ่อนน้อมได้ทั้งเป็นการดีอันนี้อย่างยกตัวอย่างในอย่างสุดเพื่อเลยเพื่อเกี่ยวมากในภาคอีสานของเขามีเพื่อเลยพูดได้หลายครั้งด้วยอย่าจะมาอยากยกใส่เป็นตัวอย่างสักบ้านหนึ่งที่บ้านห้วยใต้บ้านประเมย์ทั้งฝันนี่ใช่ติดเยอะมากเกิดทุกข์จังหวัดในภาคอีสานเว้นบ้านนี้เป็นตัวอย่างในการเข้าหลบเข้าระวังอ่อนน้อมในร่างกายร่างวาจาร่างจิตใจเราเป็นอย่างดีสำหรับบ้านนี้นั่นเพื่อถึงอย่างท่านคนเดียวเพื่อเป็นอย่างไรยังสมาธิเพิ่มมากท่านเพื่อถึงท่านคนเดียวท่านคนเดียวก็สมอันนี้เขาเรียกเป็นที่สุดเพื่อจะแสดงให้นายยังไปแบบประสงค์ขอไปบิณฑบาตได้บ้างอันนี้บรรดาท่านอยู่ในบ้าน
ผู้ที่เราไม่ท่านผู้ที่เราท่านก็พอหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ผู้ที่ยืนด้วยตัวต่อก็ทำงานเล่นก็เล่นมือผู้ที่ทำงานด้วยก็ต้องพักผ่อนก็เล่นมือผู้ที่ต้องเฮี้ยนก็นั่งก็ต้องเฮี้ยนผู้ที่ตะลังก็นั่งก็ตะลังผู้ที่นั่งก็นั่งก็ตะลังแสดงท่านเคารพใจกันให้พระท่านไปได้เคยอยู่สิผู้ที่โผล่อยู่แต่เท่ากันก็เล่นมือเท่ากันเล็กเล็กเล็กน้อยว่าจะตีนเป็นแบบเป็นมัดเราบรรดาผู้ที่หน้ามีกระช่ามาใช่ไหมอันนี้ก็ได้ต้องเลยค่อยง่ายถ้าจะผสมยืนกันในสถานที่ให้เลยยังรับก้อนนั่งก้อนเยอะไปเลยคือพอเคยหัวจักข้างแต่หัวจักข้างแต่เราไปจะไปสงสัยเราคนข้างเราเคยมีสิ่งเงี้ยจิตไว้ซัดเปลี่ยนเรื่องที่เราวันตลอดทุกวันอันนี้พูดถึงข้อพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าจะพูดส่วนพระธิดามันดาผู้ใส่ผู้เจอจะทรมานตามอาหนังมีการสับมีการหวานมีการทรมานหน่อกันดูอันนี้มันเป็นอะไรที่ทั้งนี้ที่มีทั้งตลอดปีตลอดแรงตลอดปีด้วยการแสดงท่านพระพุทธเจ้าทั้งนั้นในย่างหนึ่งพูดถึงการทำบุญตักบาตรโดยมากเขาจะทำอย่างสุดท้ายแต่ว่าเขาทำในระหว่างพรรษาพอพรรษาเราจะไม่ทิ้งนั่นแหละด้วยการใช้เขาใช้ทับที่ตลอดเวลาเขาได้ย้อนสบายพระเจ้าพระสงฆ์นี่เป็นองค์ประวัติประจำแล้วก็นี่พูดถึงการพูดถึงการพระราชการพระยังว่ามันเป็นเพื่อนเมื่อเวลาเป็นทางเราไม่ละการรับบาตรแล้วก็เรียกว่านักการล้างบาตรล้างโคกมันก็มาเห็นเป็นพาดีก็ดีเลยอาบาตรมาถึงวัดถึงว่าพ่อคุ้มให้ได้เลยก็นี่ใบไม้ต้นข้าวติดทั้งใบเกี่ยวมาขอบมาถึงวัดกระเพื่อมพ่อไปเพื่อนมาเพื่อนนี้เยอะเลยนะหลังจากนั้นก็การเกิดในบริเวณอื่นต่างๆแต่เป็นหน้าที่ของพระเจ้าล้างบาตรเราพบขณะที่พระเจ้าอย่างไรมันเอาของไปคิดถือไปตั้งเป็นเรื่องพระเจ้านะอันนี้ว่าเป็นพระที่ทั้งนี้ก็ตลอดปีตลอดดึกแสดงว่าเขาใหญ่ใจใช่ไม่ใช่เด็กก็เกิดแล้วถ้ามีบรรดาผู้ติดต่อไปเมื่อวันเชื่อกับเวลาจะต้องกลับแล้วมีทางจะกลับหรือว่าไปจะล้มจะล่าจะต้องกลับเรื่องกินดินกินร้อนไม่ได้กลับหรือก็ตายวัดไปนั่นเพราะเขาจะได้ต้องว่างโลกจะต้องกลับจะต้องตายไปมันมีทางไม่มีทางจะทำนี่ลักษณะข้องเกิดเพราะว่าบ้านเนี่ยถ้ามีการพูดจาไปใส่ในระหว่างญาติโยมก็จะไปสนไปแสดงข้องความดีมีการจะไม่รู้เลยว่าก้อนติดติดตาก็ต้องแต่เมื่อถึงก้อนเราก็ขอโอกาสจากพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องคอยพูดเลยไม่คอยถามแต่นี่คิดการงานนี้ก็ต้องคอยบอกเพื่อการขอโอกาสเป็นแบบนี้ยังเพื่อต้องรับพระเจ้าพระสงฆ์ผู้เป็นจะเป็นปฏิบัติในด้านสิ่งธรรมเมื่อมันเป็นดีที่สุดก็ต้องมีการที่ง่ายใส่เชื่อในขอทำขอไว้ก่อนหนึ่งนี่มีการกำหนดกันหน้าไว้ในธรรมะกันไว้กันหนึ่งหรือมีเครื่องคิดในด้านหนึ่งเป็นไรถ้าจะไปถามผู้นำไปเลยบางที่อาจจะเป็นการทำลายการที่หน้าของคนไปเลยเป็นอะไรที่เป็นบาปเป็นกรรมเราต้องขอโอกาสก่อนเพื่อให้บาปหลับขอจะคอยบอกมีลักษณะเขาก็จะยืนขนาดนั้นเมื่อเราทำหน้าทำหลังผู้จะเส้นข้างเราไม่เหนื่อยและการเคารพพระละวะอันนี้เป็นการประทับจิตใจของบรรดาผู้ที่เชื่อพระคุณนั่นถ้าเกิดประสงค์องค์หรือผู้ที่ท่านใส่ได้เล่าหาอยู่ในท่าสารบัญของท่านบ้านของพ่อแม่ของพ่อแม่ท่านท่านกันที่เป็นน่าจะเป็นรุ่นมืออันนี้ดาวผู้ที่ยึดถือเป็นตัวอย่างเลยจะเป็นการผู้การถ้าเราเคารพท่านได้ประโยชน์เพื่อจะของนี้นั่นเป็นประโยชน์จะเป็นแต่ให้เขาเลยอย่างนี้เท่ากันบางคนเป็นเวลาการการทำลายการเขาเลยอย่างนั้นเลยเรื่องท้าบรรดาสัตว์เป็นชื่อเสียงเป็นเพื่อนตัวอย่างเงี้ยก็เลยแบบบางคนอาจจะเคยจะได้รู้แต่ขั้นจริงมันเป็นการขั้นเขาเลยจะให้อันนี้แต่ถ้าเราให้ไปกราบพระพุทธรูปเมื่อไปไหว้เมื่อสถานที่เพื่อนที่เราย่างบุตรที่หันก็ได้แต่ถ้ากราบให้ไหว้ให้ได้ประโยชน์แก่ให้
ถ้ามีกระทั่งข้ามเดือนไถเคยเป็นเรื่องคิดใจเลือกเอามือไปของยกขึ้นแล้วของได้บุญไปของอีกได้บุญก็ไหนล่ะเพื่อทุกใจให้อ่อนนี่ถ้าเราถ้าเราถ้ามันนั่นเป็นท่านพลังงานซึ่งเกิดขึ้นไม่คิดใจท่านไม่คิดใจอ่อนเนาะเรียกว่าข้ามบ้านนอกนั่นเป็นนามโมจะให้ติดตามกันนามโมแต่เราก็บ้านนอกเรียกว่าให้มีนามโมเราได้ใจหรือเราให้มีถ้าเราท่านไม่ได้ใจถ้าเราเล่นี่มันเป็นมงคลนั่นเองถ้าเราเล่จากนี้ว่าโตจากยังไม่ให้ท่านอยู่ตรงนี้ให้กับเพื่อนนี้ท่านคิดใจอันนี้ถ้าเราท่านไม่ได้ใจนี่ก็มองน้อยไม่ได้ใจเราเรียกว่าให้เป็นคนดีทำคนที่ท่านเพื่อให้มีการตานี่ทั้งกายนี่ทั้งวาจานั่นมีกายว่าจาอ่อนน้อมแต่เรียกว่าพร้อมทั้งสามภาวะแต่ในตัวให้อะไรเป็นผู้ใดเมื่อเวลาพระพุทธรูปได้หรือเมื่อเวลาโบสถ์วิหารได้หรือเมื่อเวลาที่ว่าอาจารย์ที่เขาพูดเจอได้หรือพ่อแม่ได้หรือได้ที่มากเป็นอะไรถ้ามีพลังแต่มันคือให้มากเป็นธรรมนี่ให้เขาเดินสัญญาให้ที่ธรรมะเกิดเป็นได้ที่ได้เกิดของเขาแต่เวลาให้เป็นคนมีธรรมถ้าผู้ใดมีธรรมผู้นั้นท่านยอมรักษาผู้นั้นได้เป็นในทางเสื่อมนี่เขาไม่ได้เป็นรางกันผู้ใดจะเป็นปฏิบัติเป็นท่านยอมรักษาผู้ปฏิบัตินั้นได้เป็นในทางเสื่อทั้งสุขทั้งหน้าทั้งลำบากกับเรียกว่าให้เป็นผู้มีธรรมเป็นบุญเพื่อเวลาจะได้เงินท่านจะได้เงินแต่ว่าท่านยังเลิกเรียกเป็นของหน้าก็กล่าวใจท่านคือแต่ละมือเป็นใจหน้าคือวายพระใจหน้าคือวายที่เขาผู้เชื่อใจหน้าคือตาก็ยังเล่นหลังทุกหูเราจะเลิกสิ่งนี้นั้นก็แค่ว่าเราก็จะเป็นเรื่องแบบทำมาเป็นอย่างไรแต่นี่ก็ยังจะทำมาอยู่ว่าไม่เป็นการทำอะไรถ้าวัดจริงท่านจริงก็จะเป็นผลได้จากของไม่ทราบก็ไม่ก็ได้แต่ถ้าเรายึดถือก็ไม่ยึดถือก็จะได้รับผลเป็นนั่นวายโดยที่กันวายที่ให้หาท่าทั้งนั้นก็ตามแต่ให้เราเลยทิ้งขึ้นเราจะทำมาเสร็จเราทิ้งขึ้นของคนก็อย่าว่าให้ด้วยจิตใจอ่อนน้อมให้ด้วยธรรมะนี่ให้ระวังเลยนี่ขอไปเดินแค่เรื่องอะไรที่แต่ที่เจอให้กระทำอันนี้แค่ระวังถ้าไม่มีข้อมูลหน่อยอันนี้ต้องโทรใจก็เลยว่าเป็นผู้ปฏิบัติคุณธรรมมองเงินยาให้เป็นนาวาหรือว่าจ่ายังอยู่ตายจะให้เป็นคิดใจจะให้อ่อนน้อมไปตามเราจะมีนาโมเขาจะมีแค่ระวังธรรมเขาจะมีถึงธรรมตาเขาพยายามปฏิบัติทำได้ยังไม่ก็ดีที่ไม่เห็นเขาจะแบบนี้การมีเขาจะทำยังนี้เขาจะแบบนี้ยึดถือเป็นการกระทำจิตใจของเขาได้ขึ้นนี่เพราะว่าเขาจะเวลาจะทำเพื่อให้เป็นผู้มีธรรมให้ได้ยินคือผลนี้เลยที่ท่านดีเนี่ยเกิดเป็นทักษะก็ว่าจะนี่ที่ใจของเขาแหละท่านกายว่าใจท่านสามภาวะเขาให้เนี่ยเกิดเป็นประโยชน์เพื่อของอีกเรียกว่าให้มีสิ่งนี้ครับถ้าท่านไม่แข็งใจนั่งก็จะขาดก็จะไหลเป็นต้นคิดใจอามาหิตาหันก็จะติดหาติดเกินว่านั่นมันก็จะเป็นสัตว์เรื่องมันดาภาษาว่าจริงเขาเลยมาเป็นต้นติดหาหันเดียวเป็นสัตว์ติดหาหันเดียวถ้าว่าท่านจะได้เพราะว่าพวกนี้มันมีคนทั้งอื่นถ้าเรามีกำลังเงินมีกระทำเลยเรากำลังสื่อต่อสื่อกันเรามีอันแล้วก็จะเอาเรื่องนั้นที่เขามีแต่ยังไม่ว่าท่านนี่เราที่ปากนั้นก็จะไม่ได้พูดเลยเรานี่แค่ไหนก็ตีเลยเราแค่งอนก็ไปตามเรื่องยังเกิดเขาเลยไม่เป็นไรนี่พวกเรื่องของก็ต้องสื่อกันเลยต้องอาศัยใจแข็งนี่ต้องต่างหันนี่ก็ต้องเป็นผีจะคอยต่อตามมือเลยแต่บรรดามาเป็นให้ได้เอาต้องอาศัยอำนาจสิ่งทำเป็นสำหรับผู้ที่ถือเป็นเอาแบบยังบรรดาสัตว์ยังต้นติดเป็นแบบนี้ในเวลาหนึ่งหลายเกิดเรื่อยๆเอาไปไม่นั่นแหละเอาเราไปเปลี่ยนแบบท่านยังพ่อขาพ่อเรื่องอะไรตามเรื่องเอาแบบยังบรรดาสัตว์ที่ยังมันเรื่อยๆเพื่อให้ผู้ที่สร้างหันเรียนแบบผู้ที่รู้จิตใจอะไรแต่ให้ไม่ได้เป็นแบบนั้นได้ทั้งหมาได้ทั้งต่ำได้ทั้งสิ่งทั้งรองเสียเปลี่ยนได้ทั้งอย่าให้เป็นผู้ปฏิบัติมาถึงท่านนี่ข้อมูลนั่นตัวละครก็เป็นท่านไปถึงนี้แหละอย่าไปปฏิบัติมัดกายว่าใจซึ่งเป็นของนี่อยู่ในตัวเขาเดียวให้เป็นประโยชน์แค่ให้
จะให้สร้างความดีให้เจ้าของอื่นเพราะว่ากายแต่ว่าใจมันดีแล้วให้เกิดระยะหนึ่งเท่านั้นถ้าหมดเวลาไปแล้วมันก็จะไปตามเรื่องของเขาบางที่ที่จะไปต่อไม่ไปผ่านไม่ที่เชื่อเราจะไปฟังเราให้ติดเชื่อใจเขาให้แล้วว่าให้ติดที่จะไปเสยไปที่ใจรู้เลยบางที่อาจจะเป็นไปอยู่ดีไม่ได้รับฟังเพื่อให้คนดีเชื่อใจว่าใจแล้วที่ใจอย่างนั้นแล้วเวลาจะมีใจก็ว่าใจอยู่อย่างนี้เขาไม่จะอยู่ได้อย่างนั้นครับเพราะว่าร่างกายคนนี้ให้คนเชื่อกำลังบริหารรักษาเรื่องน่าสักเล็กอะไรนั่นแหละเราถ้ามันไม่เป็นประโยชน์จะให้เนี่ยจะไงเพื่อให้ไม่สั่งข้นขึ้นห้องข้นดีอันนี้พอเราหยับข้อมูลจะทำไปถึงในท่านประโยชน์เพื่อตัวจะต้องอื่นจะไงถ้าได้ประโยชน์ได้ให้ใครมันมีประโยชน์เพื่อให้มันจะไปตามเรื่องของเขาเยอะแยะในตามที่เคยเขาทำงานนักขอมันก็จะได้ประโยชน์จากเขาโดยเสียงโดยขึ้นพาจะห้องหามาไปยุ่งเรื่องรักษาเขารักษาร่างกายกันเวลารักษามาเสียหลายกันอยู่แต่ละคนพาไปทุกข์ใจมีว่าโศกมีโศกมาไปเรื่องร่างกายกันก็ให้มันหลายแผลเหมือนเดิมหากันที่ทั้งวันทั้งคืนแต่ยังไม่ขึ้นอยู่ที่บางคนเรื่องนั้นมันสังเงินไปดูกันนี่ละคือเรื่องธาตุที่เนี่ยยืนงานใช้ลบในตัวของเขาในด้านเชิงวิปัสสนาสิ่งเกี่ยวกับเชิงเงินเชิงหรือเชิงใส่เชิงสอยคือวิทยาใส่ด้านเรื่องของเขาเป็นเรื่องที่ดีกันเหมือนกันในด้านเชิงบริโภคเชิงใส่ของสอยในด้านการวิถีการรักษาทั้งเยียวยารักษาโรคยาทั้งประกันเชิงวิเชิงดินทั้งของปัจจุบันทั้งของเมื่อสิบปีทั้งหมดนี้ทั้งของท่านสมัยก็นี่คือมาจากบ้านในเรื่องเลยก็เคยโทรเลยเอาไม่เรื่องเป็นนี่ร่างกายตอนนี้ถึงหน้าขนาดนี้ว่าจะเข้ากับตัวจากร่างกายคนถ้าสั่งก็ชอบก็ดีก็เรื่องของอย่างนั้นให้พูดให้พูดเพื่อให้ยังอยู่ยังเพื่อสั่งบาปการทำการที่เป็นต้นเดือดร้อนอยู่ได้เพื่อที่เป็นแบบที่พูดมาหาตัวของอยู่โอ้ไม่กันเลยก็ทำยังอยู่ได้สิ่งพาเป็นให้เราสิ่งเพื่อกำลังหามาเรื่องไหนหามาเรื่องร่างกายกันถ้าเราสิ่งเพื่อกำลังเรื่องหลายแผ่นดินขนาดนั้นเราเชื่อเสียให้มันทำความดีแก่ให้ไม่ต้องคอยจะไปขึ้นเหนือแต่หาเข้ามาที่หน้าเป็นทันถ้ามันจะเป็นปฏิบัติที่ท่านเลยแหละมันเป็นสิ่งเป็นท่านมีต้นโทรเงินอย่างย่างติดตายเลยและท่านมาเป็นประโยชน์แก่วันหน้าศาสนาแก่บ้านแก่เมืองเพื่อจะผลของการกระทำเมืองสะท้อนกลับมาเป็นให้ขึ้นการทำบุญทำทานการช่วยเหลือเป็นเสือในทางที่เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้คนผู้อื่นเพื่อประโยชน์การบ้านเมืองแก่พระพุทธศาสนาแต่ก็ไม่จะเป็นประโยชน์แก่คนในตัวร่วมใหญ่ขึ้นเป็นกันดีเอาร่างกายความมีหลักธรรมมันเอาจิตใจเรียนรู้สิ่งที่ไม่ให้เนี่ยเอาว่าจะให้ถึงให้มีเจ้าหน้าที่เรียนให้มันเป็นประโยชน์แก่คนอื่นหลายแต่ยิ่งเป็นประโยชน์แก่ให้หลายเท่านั้นนี่ให้เข้าใจกันการทำสิ่งนี้ก็ดีเรียกว่าผลมันจะขึ้นมาให้แรงจิตใจเลยให้เชื่อรับมือเลยเมื่อไปทำแบบนี้มันก็จะขึ้นมาให้แรงจิตใจเลยนี่ขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนให้ที่หน้าให้เพื่อนให้ดีว่ามันเมืองหรือว่าเมืองก็ได้ให้น้อมมันไปเรื่อยๆมันมีการให้เพื่อนเลยว่าให้เพื่อนตั้งตัวเรื่อยๆอยู่เลยหรือเพื่อเสนอดีเรื่อยๆนี่ซึ่งให้เกิดขึ้นมาที่ท่านผู้หนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามเมื่อมีเป็นวันทองเป็นวันสิงเป็นวันมหาเป็นวันมากเป็นวันที่เพื่อนตักเพื่อนเสียงเพื่อนบอกเพื่อนใจเพื่อนเนี่ยเพื่อนน้ำเพื่อนแทนเพื่อนสิ่งกันมีทั้งหมดนี่คือเรื่องตักเตือนบอกเราให้จุดเด่นอยู่แล้วเรานี่เป็นแบบที่เราเชื่อแต่ผมเดี๋ยวเราอยู่แล้วไม่คิดว่าใจของพ่อสื่อพระบาทอาฆาตจะเรื่องกันด้วยก็จะไม่ทำว่านั่นจะเลื่อนจะห้าวต่างกันจะห้าวคนจะเสียห้าวทั้งนั้นแต่ห้าวเพื่อนจะเกิดไอ้ที่เกิดห้าวไม่ดีเลยที่เลยห้าวเกิดเป็นแม่มีไม่เดินตั้งแต่หลอกย่างมากก็เป็นหลอกดีย่างเท่จะเลยกันมากแล้วระยะนี้แหละคือให้มีกำลังกายใช้ร่างกายใช้สิ่งซึ่งมีกำลังใจมากเลยเรื่อยๆเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ที่มาทุกข์ได้เลยอย่างนี้เลยซึ่งนั่นกายร่างกายและจิตใจมากถึงเวลานี้แหละผู้เรียนก็มีดีความคิดแอคทีฟเล็กๆแต่ที่ดีมากเลยแต่ถึงนั่นต่อไปอีกจะหัดใจกันอันนั้นมันไม่ได้เชื่อมาเขาอาจจะเป็นไปตามวิสัยของสังขารที่ต้องเกิดขึ้นแล้วแต่นี่ต้องแปลเปลี่ยนไปในทางการ
ก็ไปกับที่ส้มแต่ละปีให้อยู่นี่เป็นรักธรรมดาครบธรรมดาในศาสนาของพระพุทธเจ้าหรือพระพระพุทธเจ้าว่าเป็นจะเป็นไปในทางนั้นเราก็มีพระที่นี่นะที่มาต่อต้านก็นี่มาต่อต้านหรือมาคัดเขียนเหตุธรรมดาอย่างที่ตายอย่างนี้ใหญ่เพราะนี่ก็ได้ตัวใดก็ได้จะเป็นไปตามวิสัยของสังขารด้วยที่ตลอดไปแล้วก็มีบรรดาพระเจ้าพระจิตนาถือพระพุทธศาสนานี่พระท่าไม่ต้นเรียนไปได้มาอบรมประเพณีมัธยมกันมีอย่างว่านี่แหละเข้าเพื่อจิตรับสิ่งเกิดใส่เข้าตัวเข้าเขาได้ยืดเลยยืดเลยมีอะไรที่จะทำเป็นอะไรก็ได้แต่แต่เรื่องข้างนอกว่าใครจะคิดเสนอหรือไม่ก็ปล่อยไปตามมาล้มนู่นการนั่งของเข้าหันดีเพื่อที่ใช้ที่ทับปูยืดเลยยืดเลยให้ยังคิดการคิดกระจายนั่นต่างๆแต่เมื่อมีให้ร่างที่ที่นั่งได้ยืดร่างกายเขาเข้าอยู่เป็นแค่เพื่อที่ทำประโยชน์เพื่อที่ทำประโยชน์กันเลยยืดเลยยืดเลยเพิ่งจะเป็นเป็นเรื่องที่เขาได้รับเพราะว่าสงสารเจ้าของเมตตาเจ้าของภาคเจ้าของคือท่านประโยชน์ในตัวเจ้าของอีกมีให้ที่หน้าบางอย่างนี้ยังพระพุทธเจ้าเป็นเนื้อเป็นเมตตาสงสารเป็นหนาเป็นเรื่องนั้นที่ที่แต่เป็นที่โลกขันถึงเป็นผู้ก็บริสุทธิ์และมีท่านเมตตากรุณาสงสารแก่บรรดาชาวโลกผู้ที่หนุนที่ได้รับการสงสารเดือดร้อนเป็นว่าอยู่ในสังสารวัฏเยอะแต่เกิดเยอะแต่ตายอะไรเกิดเป็นอะไรก็ตายเหมือนเดิมเหมือนว่าทุกสิ่งที่เราจะได้มีอะไรก็ได้ทั้งเกิดทั้งตายอยู่ได้กันนี่ของนี้นี่ไม่ใช่ของดีกันเลยถ้าเกิดไม่ได้สั่งซึ่งก็ดีไม่ใช่ของดีเท่านี้แต่เราบางคนไปสั่งดูว่าซึ่งไม่ดีก็จะของโจรอาบนักขนาดเท่าไรก็ได้นี่หรือว่าเป็นผู้ดีทำร้ายเจ้าของนั่นเองหรือทำเด็กถ้ามีการย้อนกลับมาถึงเราการปฏิบัติเพื่อเป็นไปเพื่อข้อมูลหรือตามหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้คือเราเคยเป็นอะไรกันมาอันนี้ดังนั้นกันมาถึงมาเป็นเพื่อกันตั้มตลอดถึงขันติสาวร่างกายก้อนนี้แหละเป็นเครื่องนี้ประกอบหรือเป็นหลักเพื่อการปฏิบัติพระพุทธเจ้าเป็นสาวร่างกายของคนนี้พระอริยเจ้าสาวร่างกายของคนนี้นี่ถ้าชื่อขันหาก้อนนี้ท่านนี้นะเพราะว่ามันเป็นก้อนเดียวเพราะว่าเป็นอาการหาเป็นเรื่องขันหาเพราะว่าจะเป็นขันหนึ่งขันเดียวท่านนี้นะแต่เรื่องเป็นว่าจะมีลูกกับน้ำสองอันลูกสมัยถึงร่างกายให้วัดทั้งก่อนน้ำสมัยถึงเวทนาที่ซ่อมเวทนาสัญญาทั้งขายอยู่นั่นเป็นว่าเวทนาเนี่ยซ่อมตัวอารมณ์ต่างๆว่าติดความว่าหยาบว่าห่อนว่าหนาวอย่างนั้นเลยสัญญาก็จำนั่นจำนี่จำได้หมายมือต่างๆนั่นนะสังขารคือความคิดต้นมีความถึงความแปลงของเขาที่เกิดขึ้นในที่เกิดของเขานี่รุ่นนั้นคือความรู้ตามอาการต่างๆซึ่งเขาในที่เคยนึกแบบนี้เลยแค่เลยจำนั่นจำนี่หรือเลยรู้ไปตามอะไรต่างๆนั่นเรียกว่ารุ่นนั้นคือความรู้นั่นก็นี่เขานี่ในร่างกายของเขานี่เป็นวัตถุกรรมในการที่จะเป็นปฏิบัติสั่งเอามาเข้าผลสั่งเอาสวรรค์สั่งเอาขึ้นมาโลกสั่งเอาโลกที่เป็นโลกที่ปฏิภาณก็เอาร่างกายก้อนนี้กับน้ำอันนี้แหละอันนี้รับต้นรับธรรมชาติรับสิ่งนี้เลยว่าพระเจ้าผู้รู้สึกขั้นต่างนี้อันนี้คือขั้นที่เป็นมาไม่ได้กันและพวกนั้นพระราใช้หลักนี่แหละเป็นการปฏิบัตินี่เป็นการที่เราสอนในทางการทำให้เวลาให้ถูกให้เวลาให้เนี่ยให้เวลาให้เราไม่ต้องหนีข้อมหลักเป็นเพื่ออะไรทำอะไรเรื่องทำอะไรเป็นเพื่ออะไรนั่นอันนั้นเป็นเรื่องหาทางออกอยู่เลยแต่ว่าทำได้นักศึกษาทุกคนก็เลยเรียกท่าโดยท่าใส่ก็เลยเรียกท่าท่านวันนั้นผู้ถึงผู้ต่างผู้ต่ำผู้หลีผู้หลีที่เรียนก็เลยว่ามีว่าจะมีข้อมูลที่คิดมีปัญหาจะมีเกิดขึ้นมาเลยว่าไม่เป็นไรเป็นอะไรเงินไม่ได้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าการทำให้ได้ทั้งนั้นตัวก็ได้ดียิ่งดีสันทำการกระตุ้นอะไรแล้วแต่กำลังสภาพของเขาการปฏิบัติท่านบริสุทธิ์ด้วยไม่เรื่องการอาชีพต่างๆกิจการอาชีพต่างๆไม่เรื่องถึงให้เราต้องเห็นการอาชีพการขายการทำ
ราชการห่างล้านต่างๆนานายังเป็นอย่างทำให้ไทยว่านั้นมักไม่อาชีพเป็นอย่างมีการกระทำได้เยอะสุดเลยมีโอกาสเป็นอีกเพราะว่าเขาเอากายกับจิตใจเขาเข้าพลังเป็นการเป็นเครื่องอุปกรณ์ในการกระทำรักเลยบ้านเขาจะเป็นยังไงก็เพื่อเขาเอาธรรมะเป็นหลักเพื่อจิตปับเป็นจิตใจเขาด้วยหลักธรรมะเท่านั้นธรรมะหรือว่าเราเป็นแบบบรรทัดฐานไว้แหละเป็นคนไว้แหละขณะนี้ก็ดีให้เราอยากอยู่แต่เมื่อเราจะของเดือดร้อนมันไม่ดีเลยถ้าจะซื้อเดือดร้อนแล้วมันไม่ดีเลยถ้าเราจะตัวจะของเราเพิ่มเป็นคนจะเริ่มอะไรมันเขาดีแต่ลักษณะความเดือดร้อนอาจจะเดือดร้อนในปัจจุบันแต่เราเพิ่มพิจารณาแต่นี่เรื่องเดือดร้อนในปัจจุบันเดือดร้อนเรื่อยไปเลยนี่ไม่ได้เลยต้องที่หน้าคอยครับอันนี้จะมาใช้ปัญญาหน่อยบางที่การบางสมาธิภาวนาเวลาเพิ่มเดือดร้อนแต่อาจจะเกิดผลในการต่อไปเวลาเพิ่มติดไม่มีเพื่อเป็นหลักถ้าเวลาเพิ่มเดือดร้อนในปัจจุบันแต่เวลาเพิ่มเดือดร้อนเรื่อยไปแต่ว่าหนาไม่ขึ้นถ้าเวลาเพิ่มติดในปัจจุบันในการทำแต่เวลาเพิ่มติดในการขณะอันนี้จะไม่เพิ่มติดกันให้เข้าที่หน้าดึงเวลาเพิ่มติดในเวลานี้แต่เวลาเพิ่มติดในการต่อไปอันนี้เพิ่มเป็นหลักอันนี้ที่น่ารักนี่ในการแก้ไขถ้ามีเมื่อห้าได้ที่น่ารักนี่ข้อดีกับสิ่งที่ใส่ของห้าเลยห้าน้อมธรรมะมากกว่าเป็นปฏิบัติเพื่อขัดตัวห้าได้ตัวอย่างการนี้เขาเรียกว่าธรรมะในธรรมะปฏิเพื่อเรียกว่าให้ที่หน้าให้เราปฏิบัติให้สมควรกับธรรมะที่ห้าได้ที่หน้าเลยว่าห้าเพื่อนจะเป็นปฏิบัติด้วยธรรมะคำใดขนาดใดเพื่อนใดตามขนาดกำลังหรือขนาดปฏิปัญญาของห้านี่ต้องที่หน้าอีกทีถ้าคนเราที่หน้าเราเรียนไม่ดีได้แล้วน้ำได้แล้วนี่มันต้องเกิดขึ้นได้ยังคอยที่หน้าที่หลังจะต้องเลยมันไม่มีหลายแบบได้ก็จะเป็นนิสัยของมันแต่พระองค์ต้องแสดงว่ามีเป็นนิสัยเป็นนิสัยของคนเท่าที่เป็นกันนักก็ได้รู้นึงที่เป็นกันนักก็ได้รู้ด้านนึงถ้าหากที่เอาคนใดเราธรรมดาเมื่อตัดสินใจกันนั่นเป็นล่องลงหลุดเป็นก็เลยจะคอยจัดสรรกันนั่นมีกันเลยเวลาเขาไม่โอกาสเป็นไรทำเลยนั่นเขาเกิดการงานไม่เสร็จเขาจะบอกว่าจะมัดทุกขาที่นี่ด้านต้องอ่านด้านยืนก็เลยที่จะสมไม่ในวันไม่ว่าก็เลยที่อยู่บ้านมีเพื่อนเขาจะนัดยาสุดาแหลกของตัวแต่เรื่องง่ายๆเรื่องการขับบุญกำพันอยู่ก็เลยง่ายที่สุดแต่อันนี้ก็เป็นที่พระปริจิตรอยู่ที่ไหนแต่ถ้าหากที่ว่าเรื่องเสียงอะไรมันหลายแต่ว่าผมไม่ง่ายๆแค่ท่านนึงเข้าพยายามเอาทุกใจยาเดียวก็ง่ายดีมองเพราะว่าอันนี้มันเสื่อมเสียงออกไปถึงการทำบุญทำทานการกราบการไหว้แมนเด้อเอาจิตใจเนี่ยสำคัญการกระทำข้างนอกแต่เล่นถึงจิตใจแต่มันถ่ายง่ายเอาไปหมดเป็นรับผู้เป็นหรอกเป็นสิ่งเพื่อเราจะได้ทำได้ไหนเราจะได้เพื่อการกระทำเลยเพื่อไหนอันนั้นอ่านถึงจิตใจเลยท่านที่เลยเพราะว่าของทั้งหลายเป็นเรื่องการกระทำหายมาจากจิตใจเป็นผู้ทั้งการเราให้เขาพยายามจะปฏิบัติจะทำอะไรมันว่าแต่รักย่อๆกันนี่ได้ยินชื่อพยายามทำจิตใจสงบก่อนตาคือพ่อที่ทำมันสงบเลยตาคือยืดกันหน้าพ่อที่คือเชื่อให้เพื่อนให้จิตใจสงบเลยเก่าการใช้กันหน้าอยู่อย่างหนึ่งการใช้กำลังสติกับขันติทำอยู่อย่างหนึ่งนี่อยู่สองท่าสมาธิท่านไหนที่เตยสงบแต่ตัวนี้ท่านกันหน้าจะเอาบันหน้านะท่านไหนที่เตยสงบเลยด้วยสงบไปจากบาปจากกรรมสงบไปจากเพื่อเดือดร้อนเดือดร้อนทั้งสิ่งในทั้งผู้แต่ถ้ามาสงบไปมันมีหลายสงบสงบที่โดยมีอารมณ์อะไรไม่ได้เป็นอะไรนี่หมายถึงสมาธิสงบจากบาปจากกรรมให้บ่กล้าทำบาปทำกรรมบ่กล้าทำยิ่งทั้งหน้าบาปจองเรื่องเท่านั้นเท่านี้อันนี้ก็เรียกว่าสงบจากบาปจากกรรมเนื่องจากความน่าที่น่ารู้สึกว่าซึ่งนั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมแต่ไม่ประกาศเหตุการณ์ทำเมื่อตัวเกิดที่อุตตะเป็นหน้ามีต้นเป็นเรื่องว่าเสียเกิดเกิดตลอดก็กรรมนั้นไม่ประกาศเหตุการณ์ทำแต่นั้นแต่ละทำไปเป็นทั้งดีอันนี้ก็เรียกว่าสงบเยอะกันนะสงบเยอะสมาธิอันนั้นก็ต้องอาศัยการใช้กำลังของขันติธรรมอยู่นี่แต่เมื่อสงบเยอะสมาธิแล้วเขาจึงคอยสมาสงบจากบาปกรรมมีขึ้น
เป็นร่องที่สองอันนี้มันเป็นระยะเป็นขันธ์มากเพื่อจะทำพิเศษสมบูรณ์อาศัยอำนาจสติที่สัพสมาธิสงบพิเศษแล้วก็ว่าเป็นน้ำไม่ยุ่งหันอ่ะสามารถเชื่อมปวดหัวเราท่านเราได้สติเกิดขึ้นพิเศษดูในอารมณ์มันอันหนึ่งไปกันเมื่อพิเศษนี่แหละก็ไปตั้งใจเฉยๆที่หน้าเห็นว่าอันนี้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมมาเลยมันเพื่อนเป็นเพื่อนท่านมาเลยเพื่อนลาเพื่อนอ่อนให้ตั้งใจถึงอะไรอันนี้เพื่อถึงใส่กำลังของสติของทำสิ่งทำผู้ใส่กันหน้ากับที่หน้าไปเลยย่างติดตาอย่างนั้นอันนี้มันนี่ที่ระยะกันจริงๆผู้ใส่กันหน้าไปเลยก็ต้องเอาอำนาจของสติอันนี้ต้องเอาโดยต้นเป็นหลักผู้ใส่กันหน้าแบบนี้มีสบายเนี่ยก็เลยท่านประเดี๋ยวแต่เลยกันหน้าสอนผู้ใจไปเลยอันนี้ก็ดีที่กันมีเอาย่อๆแล้วก็ทำนี่ขั้นต้นมีขั้นแรกที่นี่สำหรับผู้เริ่มปฏิบัติไปเลยผู้ปฏิบัติไปแบบอะไรเลยเพื่อเป็นการแก้ไขควบคุมจิตใจของเฮาให้เขาได้รับธรรมะว่าเฮาจิตใจเฮายังเดือดร้อนอยู่ว่ายังวันไหลต่ออารมณ์เลยแหละต้องอาศัยการแก้ไขกันจริงๆเป็นเพื่อจะเอาไว้ในสอบของธรรมะเป็นบ่มีเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นในจิตใจบ่มีคิดอะไรจริงสัมปยุตไปเอาตัวเองให้มือหนึ่งพยายามรักษาจิตใจไว้ในระยะเป็นการดีให้ทั้งเกิดกับมือมันนับได้ขึ้นถึงว่าตลอดจนถึงทำหรือเป็นเพื่อที่นั่นเราเราจิตใจเข้าคิดในด้านอาชีพผลกระเตือคิดในด้านที่ผลซึ่งเป็นต้นซึ่งนั่งเป็นหรือเป็นเรื่องของกระเตือให้เข้าอ่านเลยเป็นเพื่อที่ทำจิตใจให้ยืดนี่ตลอดเวลาอ่านจิตระยะเป็นเวลาที่ต้นยิ่งดีที่ต้นวันน้อมเตรียมพร้อมที่จะทำประโยชน์ในเพื่อคนอื่นที่ตลอดเวลาหรือจะทำประโยชน์ในเพื่อตนที่ตลอดเวลาถ้ารักษาจิตใจเลยยังไม่ได้รับนี่เลยดีล้างถ้าว่ามันไปยัดเยียดสักผลการที่มันไปเลยเลยถ้าจะหาโอกาสมาปรับปรุงแก้ไขสอนจิตใจเป็นตัวมันดีพดเรือกับหรืออะไรลาจากอารมณ์มันมากแบบอันนี้เป็นลักษณะการสอนเลยกันนะสอนที่ใจเลยกันนะได้เป็นการดีด้วยกันผู้ว่าได้รับรู้ก็ต้องอาศัยคำตีกับสติเกิดขึ้นอย่างว่าเอาเรื่องนี้เขาจะคอยสอนมั้งตัวเราเขาจะสอนสร้างสอนมาสอนเมื่อสอนเพื่อนั่นต้องครูเขาจะต้องเอาจนทำให้ถึงมาเลยต้องคอยสอนเลยนั่งมีอาศัยอำนาจสติกับคำตีครับผู้สอนเลยคนหน้าก็คอยหลุดคอยหาอุบายวิธีการต่างๆแล้วน่าจะเกิดเรียนนี่หรือวิธีอะไรอันนั้นขึ้นอยู่กับปัญญาของแต่ละคนสอนจนจิตใจโรคหนาต้องทำได้นั่นก็ดีที่สุดนี่เขาจะเอาเรื่องไปเรื่อยๆได้หรอกเป็นเพื่อให้มันเข้าเรื่องสอบของที่ทำได้นั่นเป็นการดีเดี๋ยวว่าเขาพยายามรักษาจิตใจเขาว่าให้พลาดไปในทางต่ำว่าให้ตกไปในทางบาปทางต่ำเรียกว่าเป็นการสงสารเจ้าของเมตตาเจ้าของภาคเจ้าของภาคทั้งตัวเจ้าของเราเป็นคนดีและเมตตาไปเนื้อทั้งรู้จักถึงของเขาแต่เราจะถึงพระศาสนาเรียกว่าเขาทำประโยชน์เพื่อเป็นและศาสนาแต่บุคคลตัวพัฒนาตัวไปมัธยมยังไม่ถึงเวลาเรียนน้ำหลักการที่มีที่น่าย่อๆไว้สำหรับการลาพวกเขาจะมาเป็นทุ่มเยี่ยมกันในร่ำมหาปวารณะอย่างนี้ขอให้น้อมนับไปคิดไปนึกไปคิดไปตองเราไปที่มีที่น่าใส่พ้นนั้นด้วยแม่บรรดาผู้ที่ต้องการต้องติดต้องเรื่องในชีวิตของตนเพื่อที่เลื่อนฐานะต้องไปอยู่เข้าให้สูงขึ้นเพื่อที่นี่กำลังต้องสามารถช่วยเหลือแผ่ในทางกำลังกายกำลังทรัพย์หรือกำลังสติกำลังหรือว่าจะถึงตายก็ได้ในที่เตนี่ให้